นะแรกๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่านโจทย์ไว้ก่อนนะครับว่าเป็นตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเป็นเศษส่วนเป็นพหุนามหรือเปล่าถ้าเป็นพหุนามก็แยกเล็บแบบนี้นะครับแยกเล็บแบบนี้นะก็ตอบข้อ 1ไปแค่นั้นเองเนาะเรียบร้อยนี่20,000ข้อ2นะครับข้อแรกๆมันจะง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ให้มันเพิ่มความยากเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับนะสังเกตตัวเลขเรื่อยๆเรียบร้อยใครเสร็จแล้วทำข้อ2ให้รอถ้าใครยังไม่เสร็จก็เขียนข้อแรกให้เรียบร้อยนะต่อไปข้อ2ไปนะข้อ2ครับให้ A และ B เป็นจำนวนจริงโดยที่ A น้อยกว่า B A น้อยกว่า B คือคำตอบออกมาได้เท่าไหร่ก็ตามนะครับ A ต้องน้อยกว่า B นะถ้าจะระบุว่า A เป็นเท่าไหร่ B เป็นเท่าไหร่เช็คจากเงื่อนไขนี้เป็นคำตอบของสมการนี้สมการนี้ดูยาวเฉยๆแหละนะครับนะอย่าเพิ่งไปตกใจนะสังเกตว่ากำลังสูงสุดในแต่ละวงเล็บเนี่ยกำลังสูงสุดมันเป็นกำลังเท่าไหร่กำลัง2ก็แสดงว่ามีแค่กี่คำตอบ2คำตอบแค่นั้นเองนะครับเขาบอกว่าแยกวงเล็บออกเรียบร้อยเนี่ยเอาคำตอบที่ได้มาบวกกันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็วิธีทำนะครับแยกวงเล็บแต่ละตัวก่อนตัวตั้งเนี่ยคือ x ลบ2ลบ 3x ตัวตั้งเป็นเท่าไหร่ก็เขียนไว้เท่านั้น x ลบ2ลบ 3x ดึงวงเล็บออกไปเลยนะครับพจน์ต่อไปเนี่ยต้องสังเกตเครื่องหมายถ้าเครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบก็ต้องกระจายลบเข้าไปถูกไหมถ้าเครื่องหมายเป็นบวกก็กระจายบวกเข้าไปเหมือนกันนะครับบวกเจอ x ก็ได้บวก x บวกเจอบวก1ก็ได้บวก1เท่ากับฝั่งขวาลบ2กระจายเลยลบ2เจอ x กำลัง2เป็นลบ2 x กำลัง2ลบ2เจอลบ1เป็นบวก2นะครับแล้วก็จับรูปย้ายข้างมาไว้ด้วยกันนะครับคือถ้าดูแนวโน้มตัวนี้คงไม่ใช่เศษส่วนแน่นอนไม่มีรูทด้วยแล้วก็ไม่มีค่าสมบูรณ์นะครับเป็นพหุนามธรรมดาเพราะฉะนั้นลบ2 x 2ย้ายมาทางซ้ายจะลบจะกลายมาเป็นบวก2 x 2มาเจอ x กำลัง2ได้3 x กำลัง2ได้3 x กำลัง2ลบ3 x เจอกับบวก x ได้ลบ2 x 2ทางขวาเป็นบวกย้ายมาทางซ้ายเป็นลบถูกไหมก็กลายเป็น1ลบด้วย2ก็กลายเป็นลบ1เท่า0นะครับลบ1เท่า0เขาถามหา A กับ B นะตอนนี้เป็นกำลัง2ก็แยกเล็บเลยถูกไหมครับแยกเล็บเป็น 3x กับ x อะไรทำกันได้1บ้าง1กับ1ถูกไหม3x กับ2ก็มี x อยู่2ตัวก็แยกเป็นอย่างละตัวใช่ไหมใช่ไหมลบกับลบก็ต้องเช็คนะครับอันเนี้ยใกล้ไกลเป็นบวก1แล้วก็ลบ1ซึ่งบวก1ต้องติดกับ 3x นะครับบวก1ติดกับ 3x เท่ากับ0เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x จะออกมาได้2คำตอบก็คือเห็นอะไรตอบตรงข้ามนะเห็นลบ1ก็เป็นได้เห็นบวก1เป็นลบ1นะครับหน้า x มีเลข3ก็เอา3ไปหารก็จะเป็นลบ1หรือ3กับอีกตัวหนึ่งเห็นลบ1ก็จะกลายเป็นบวก1นะครับมี2คำตอบลบ1หรือ3กับ1นะลบ1หรือ3กับ1เห็นไหมใครเป็น A ใครเป็น B เงื่อนไขบอกว่า A ต้องน้อยกว่า B นะครับเพราะฉะนั้น A ก็คือลบ1หรือ3 B ก็คือ1โจทย์คนนี้ถามว่าA บวก B เท่ากับเท่าไหร่ก็คือลบ1/3บวก1ก็กลายเป็น2/3นะครับตอนนี้ก็ตอบ2/3นั่นเองนะ2/3บวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนเท่ากันนะตัวนี้ส่วนเป็น3นะครับเอา3คูณข้างบนแล้วก็3หารข้างล่างถูกไหมนะครับ1เจอ3เจอลบ1ก็ได้2นะครับทีนี้เห็นทริคกรอบเล็กๆเนาะนะครับอันนี้คือพี่ให้ทดเพิ่มเติมเฉยจริงๆแล้วเนี่ยเราทำถึงตรงนี้ก็ควรจะตอบได้แล้วเนี่ยถึงนี้ก็พอนะไม่ต้องไปแยกเล็บถามว่าทำไมคือเวลาเจอกำลัง2เนี่ยคำตอบมีกี่ตัวคำตอบมี2ตัวซึ่งคำตอบที่ให้มาก็ต้องเป็น A กับ B ถูกไหมครับซึ่งเขาบอกว่า A บวก B เท่ากับเท่าไหร่ A เป็นคำตอบตัวที่1และ B เป็นคำตอบตัวที่2นั่นก็หมายความว่าเขาถามหาผลบวกคำตอบถูกไหมถามหาผลบวกคำตอบเราก็ใช้สูตรสิผลบวกสูตรว่าไงนะ
ส่วนมันก็คือลบ b ส่วน a ลบ b ส่วน a ลบ b ก็คือพจน์ที่2พจน์2ก็คือลบ2นะครับ a เท่าไหร่ a เป็น3ลบเจอลบ2ก็เป็น2ส่วน3อย่างนี้ก็ได้นะมันก็จะเร็วขึ้นจะได้ไม่ผิดพลาดเรื่องของการแยกวงเล็บนะครับอันนี้อาจจะเพิ่มลงไปในทริคนั่นแหละนะครับนะเพิ่มเข้าไปในทริคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามหาผลบวกเนี่ยใช้เลยและเราส่วนใหญ่ก็ชอบถามนี้ด้วยนะครับผลบวกคำตอบเป็นเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับเขียนก่อนนะครับกระเซก็ไล่ข้อ3ลองดูไล่เลย3 4 5นะครับนะอีก10 กว่าข้อเองนะครับนะใจเย็นนะใจเย็นทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวซึมไปเรื่อยๆนะครับนะยังอยู่กับพี่อีกหลายวันนะครับอีกหลายวันนะเรียบร้อยนะเขียนไว้ก่อนใครเสร็จแล้วทำข้อ3ไว้ก่อนเลยนะเสร็จแล้วทำข้อ3เลยนะครับเสร็จไหมทีนี้เสร็จไหมเสร็จนะไปนะพี่ไปนะถ้าใครไม่ทันบอกพี่นะไปแล้วนะข้อ3ครับกำหนดให้ a และ b เป็นรากของสมการไฮไลท์คำนี้ด้วยรากของสมการอะไรคือคำว่ารากของสมการคำว่ารากของสมการเนี่ยมีความหมายอยู่2อย่างก็คือมันหมายถึงคำตอบของสมการนั่นเองนะครับไม่ใช่ให้เราไปถอดรากนะครับให้หาคำตอบนะครับอีกคำหนึ่งที่ใช้แทนคำว่าคำตอบก็คือผลเฉลยนะผลเฉลยของสมการจงหาผลเฉลยก็คือหาคำตอบจงหารากก็คือหาคำตอบนะ a กับ b เป็นคำตอบของสมการนี้นี่สมการแรกเป็นสมการน้ำเงินเนี่ยที่ขีดเส้นใต้เนี่ยนะครับสมการน้ำเงินที่ตีกรอบใส่เข้าไปในนี้สมการมันมีกำลังสูงสุดกำลังเท่าไหร่กำลัง2ถ้ากำลัง2มีคำตอบกี่ตัวก็2ตัวก็คือ a กับ b นั่นเองเห็นไหมนะครับมันจะสอดคล้องกับโจทย์ที่เขาสั่งมา a กับ b เป็นคำตอบของเจ้าหนี้มีคำตอบอยู่2ตัวคือ a กับ b โดยมีเงื่อนไขว่า b ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a หยุดแค่นี้ก่อนแสดงว่าตอนนี้เราต้องไปหาคำตอบคือ a กับ b มาก่อนถูกไหมไปหา a กับ b มาเมื่อได้ a กับ b แล้วเอาไปทำอะไรต่อเมื่อได้ a กับ b ก็เอาไปแทนในสมการที่2คือสมการสีแดงที่พี่ตีกรอบตรงนี้นะครับเอาไปแทนสูตร a เป็น10และ b เป็น7ก็เอาไปแทนเลย 10x 2บวก 7x บวก2อะไรเงี้ยนะครับเอาไปแทนได้เกิดอะไรขึ้นพอเอาไปแทนแล้วเขาถามว่าผลบวกของรากของสมการเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่โควต้าข้อนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพียงแค่จงใจให้เด็กทำข้อสอบ2รอบคือแยกเล็บ2รอบนะครับให้เสียเวลาที่เฉยแค่นี้แหละนะครับอันดับแรกคือแยกหา a กับ b ก่อนพอได้ a กับ b เอาไปแทนในสมการสีแดงนี้แล้วแยกเล็บอีกครั้งหนึ่งถูกไหมพอแยกเล็บเรียบร้อยได้คำตอบมาใหม่2ตัวก็เอามาบวกกันนะครับแล้วก็ตอบตามนี้เลยนะตอบตามนี้แต่ที่เรารู้แล้วตอนนี้มันถามหาผลบวกถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการแยกเล็บอีกตัวหนึ่งละแยกแค่ครั้งเดียวแล้วที่เหลือใช้สูตรแล้วจบเลยถูกไหมนะครับหา a กับ b ก่อนนั้นวิธีทำหา a กับ b a กับ b ต้องมาจากสมการแรกคือ x กำลัง2บวก 2x ลบ15เท่ากับ0นะครับอันนี้กำลัง2ก็แยกเล็บ x กับ x อะไรคูณกันได้15ต่างกันอยู่2 5กับ3ถูกไหมบวกลบเครื่องหมายต้องต่างกันนะครับบวกใส่หน้าเลขมากลบใส่หน้าเลขที่น้อยกว่าเท่ากับ0ไม่ว่าจะเป็นสมการหรืออสมการครับเราก็แก้เหมือนสมการเลยนะครับวงเล็บ2เล็บคูณกันได้0นะแต่ละวงเล็บก็เป็น0นั่นเอง x ลบ3คูณกับ x บวก5เห็นอะไรตอบตรงข้ามลบ3ก็คือ3บวก5ก็คือลบ5นะบวก5ก็คือลบ5คำตอบได้มา2ตัวคือ3กับลบ5ต้องระบุให้ได้ว่าอันไหนคือ a อันไหนคือ b ถูกไหมครับเขาบอกเงื่อนไขว่า b มันน้อยกว่าเท่ากับ a b น้อยกว่าเท่ากับ a เพราะฉะนั้นอะไรคือ b b เป็นลบ5และ a เป็น3นะและ a เป็น3นะครับอีกสมการที่2คืออะไรครับสมการที่2ก็คือ ax กำลัง2บวก bx บวก2เท่ากับ0นะสมการแรกแยกให้มันได้ a กับ b ส่วนสมการที่2
เขาตั้งมาเพื่อเอา a กับ b มาแทนเอา a มาแทนเป็น3x กำลัง2 b มาแทนก็เป็นลบ 5x บวก2เท่ากับ0แล้วเขาจงใจให้เราแยกวงเล็บต่อถูกไหมเราแยกให้เขาไหมไม่เราเก่งแล้วนะครับผลบวกคำตอบก็คือลบ b ส่วน a ใส่เลยลบ b ก็คือพจน์กลางครับก็คือลบ5 a ก็คือ3ได้5ส่วน3ตอบแล้วเรียบร้อยเสร็จนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ใช้สูตรดีกว่าแยกก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะครับถ้าเวลาเราเยอะก็แยกเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับแยกก็เลยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแหละนะค่อยๆทำตามนี้แหละตามสเต็ปนะครับตามสเต็ปนะ3 ข้อที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของหู้นามนะหู้นามนะครับหู้นามนะเห็นไหมข้อ4ครับข้อ4ดูจากโจทย์แล้วเนี่ยใช่หู้นามไหมไม่ใช่เศษส่วนไหมไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรครับค่าสมบูรณ์ให้ทำยังไงเอ่ยยกกำลัง2ทั้ง2ข้างนะยกกำลัง2ทั้ง2ข้างอันนี้เขียนก่อนนะใครยังไม่เสร็จเขียนก่อนนะครับใครเสร็จแล้วทำข้อ4ล่วงหน้านะทำข้อ4ล่วงหน้านะครับจะไล่เรียงตามนั้นแหละเป็นค่าสมบูรณ์เป็นเศษส่วนแล้วค่อยเอามาผสมกันนะถ้าผสมกันไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะค่อยผสมเข้าไปเสร็จนะตอนนี้เสร็จนะไปแล้วข้อ4ครับค่าสมบูรณ์ของ5ลบ 2x น้อยกว่าเท่ากับ4เจ้านี้ทำได้อย่างเดียวคือยกกำลัง2นะยกกำลัง2นะครับยก2ทั้ง2ข้างที่ยกเลยนะใส่เล็บเพิ่มเลยนะเล็บกำลัง2บอกแล้วว่าค่าสมบูรณ์พอใส่กำลัง2เข้าไปปุ๊บขาของค่าสมบูรณ์มันจะหายไปให้เราเขียนเป็นวงเล็บธรรมดาเนี่ยนะครับ5ลบ 2x กำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ4กำลัง2เป็นเดี๋ยวว่า8เลยนะครับ16นะครับ16 4กำลัง2เป็น16เนี่ยมันก็มาในรูปของพหุนามนะแล้วจบเลยนะครับก็หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2อันนี้เรามาระวังนะหน้ากำลัง2ลบ2 5หลังบวกด้วยหลังก็คือ 2x ทั้งหมดกำลัง2นะบางคนชอบเขียนทั้ง 2x กำลัง2เนี่ยไม่ได้ต้องใส่เล็บครอบนะครับใส่เล็บครอบนะละเอียดไว้ก่อนดีที่สุดนะครับตอนนี้น้อยกว่าเท่ากับ16หน้า2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2จำได้ใช่ไหมกำลัง2สมบูรณ์จำได้ฮะเราเรียนตั้งแต่ประถมแล้วถูกไหมนะครับนะใช่ไหมม.ต้นม.1โอเคได้ยังไงก็เคยเห็นนะผ่านตานะครับนะเอากำลังสุดขึ้นมาข้างบนก่อน 2x ข้างบนกำลัง2ได้ 4x กำลัง2เจอ5เจอ2เป็นลบ 20x บวก 25น้อยกว่าเท่ากับ16อันนี้พี่เขียนละเอียดนะเขียนละเอียดนะครับถ้าเราทำละเอียดเนี่ยแล้วเรากลับไปทำซ้ำหรือไปอ่านซ้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะชำนาญเองนะครับย้าย16มาลบครับ16ทั้งขวาเป็นบวกย้ายซ้ายก็เป็นลบเหลือ 4x กำลัง2ลบ 20x บวก 9น้อยกว่าเท่า0นะน้อยกว่าเท่า0นะครับแยกเล็บเลยถึงตอนนี้ได้ 2x กับ 2x ถ้าใครไม่คุ้นก็ต้องค่อยๆวิเคราะห์แหละค่อยๆดูนะครับ 4x มา2ก็แยกเป็น 2x กับ 2x 9กับ1ใช่ไหมเช็คใกล้คุณใกล้ครับก็18อันนี้ได้1คูณ2ได้2ก็ได้20ลบบวกก็จะเป็นลบใช่ไหมตรงกลางต้องได้20ตรงกลางได้20ถ้าเราแยก3กับ3เนี่ยมันจะได้แค่12ใช่ไหม3กับ3โอเคได้9จริงแต่ว่า3 2เป็น6 3 2เป็น6จะได้12
มันจะไม่ตรงกลางเป็น20อ่ะตรงกลางต้องเป็นลบ20นี่ไงลบ1กับ2ก็เป็นลบ2x ลบ9กับ2ก็เป็นลบ18x แล้วลบ20x เช็คมัน x เท่าไหร่ครับ x ก็มี2คำตอบถูกไหมเห็นลบ1ก็1ส่วน2กับ9ส่วน2น้อยกว่าเท่ากับ0อาจจะเขียนเป็นทศนิยมก็ได้นะจะได้ดูง่ายนะครับ1ส่วน2ก็คือ 0.5 9ส่วน2ก็คือ 4.5 มันเป็นอักษรสมการทุกคนต้องเอาไปเขียนเส้นจำนวนนะครับต้องเขียนลงบนเส้นจำนวนเขียนลงบนเส้นจำนวนเขียนเส้นครับเลขที่ลงไปก่อนคือต้องน้อยสุดนะ 0.5 กับ 4.5 ขวาสุดต้องเป็นบวกลบบวกสลับกันนะบวกลบบวกสลับกันเครื่องหมายอักษรสมการสุดท้ายที่เราเห็นเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับจุดทึบเป็นจุดโปร่งทึบนะครับเลือกช่วงลบน้อยกว่าเท่ากับเลือกช่วงลบถ้ามากกว่าเท่ากับก็เลือกช่วงบวกนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นปิด 0.5 ถึง 4.5 ปิดคำตอบเราเนี่ยได้ 0.5 ถึง 4.5 แต่เขาถามว่าเป็นสับเซตในข้อใดคำตอบที่เราได้เนี่ย 0.5 กับ 4.5 เนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับอยู่ช่วงไหนคำตอบเนี่ยข้อแรกเป็นลบ1กับ5ข้อ2เป็น1กับ5ปิดข้อ3เป็นปิดลบ5ถึงลบ1เปิดข้อ4เป็นลบ4ถึงลบ1เปิดคำตอบเราเป็นบวกถูกไหมดังนั้นไม่น่าจะใช่3กับใช่4หรือ1กับ2ทำออกมาสุดท้ายตอบผิดนี่สวยเลยนะครับตาเราเนี่ยไปโฟกัสตรงกลางหลายคนแวบถึงข้อ2เนี่ยก็จะกาเลยใช่ไหมแต่ดูดีนะ 0.5 เนี่ยมันน้อยกว่าหรือมากกว่า1น้อยกว่าซึ่งถ้าเป็นข้อ2เนี่ยมันยังไม่ได้ 1.5 ออกมายังไม่ได้ 0.5 ออกมาถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อ2ไม่ได้ต้องเป็นข้อ1ระวังตัวเนี้ยเสียดายคะแนนว่ามองไม่เห็นไม่รู้มีอะไรมายืนหน้าตาแถวนี้ลบ 1.5 นะลบ 1.5 นะครับดูนะเสียดายคะแนนนะแล้วพี่ต้องบอกก่อนนะในข้อ2พี่ก็จะสไลด์แบบนี้แหละนะครับนะสไลด์แบบนี้เบอร์มึนๆเนี่ยการได้ทุกข้อนะครับการได้ทุกข้อระวังด้วยตรงนี้นะบางคนที่บอกไปก่อนเขาเครียดนะครับโทรกลับบ้านเครียดร้องไห้ก็มีนะครับไม่ต้องเครียดนะครับต้องเครียดเป็นการวัดตัวเองเรานั่นแหละนะครับวัดตัวเองเรานะก็มานี่เรามาอ่านหนังสือไม่ใช่หรอใช่ไหมมาอ่านหนังสือมาบีบตัวเองนะครับมาบีบตัวเองนะโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยข้อ5ครับข้อ4เสร็จไหมเสร็จนะข้อ5นะให้ R แทนเซตของตัวจริงอันนี้โควต้ามขอคือโควต้ามขอข้อนี้ก็เป็นการผสมระหว่างจำนวนจริงกับเซตผสมกันระหว่างจำนวนจริงกับเซตนะครับ NC แทนจำนวนสมาชิกเขียนได้คำนี้ด้วย N เนี่ยถ้ามันมีคำว่า N เนี่ยมันคือความหมายคือถามหาจำนวนนั้นคำว่าจำนวนเนี่ยหน่วยของมันก็คือกี่ตัวนั่นเองนะครับถามว่าจำนวนกี่ตัวถ้ามี N นะหมายถึงจำนวนกี่ตัวเซต A เนี่ยเป็นคำตอบที่เกิดจากสมการนี้เซต B เป็นคำตอบที่เกิดจากสมการนี้นะครับเขาถามว่า A เซก B ได้0ตัวใช่ไหมนะครับพี่เติมหน่วยข้างหลังคือตัวเข้าไปนะครับนะตัวเข้าไปเราจะไปเข้าใจว่าอินเตอร์เซกกันแล้วได้0ไม่ใช่นะมันอินเตอร์เซกกันได้0ตัวคำว่า0ตัวคือเซตว่างคือไม่มีตัวร่วมกันนะครับลบกันเหลือ1ตัวใช่หรือไม่ได้บอกว่าลบกันแล้วเหลือเลข1ไม่ใช่เหลือจำนวนสมาชิก1ตัวใช่ไหมลบกันแล้วเหลือ2ตัวใช่หรือไม่หรืออยู่ด้วยกันแล้วได้3ตัวใช่ไหมทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากต้องหา A กับ B ออกมานะหา A กับ B มานะครับแต่ A กับ B ก็ไม่ใช่สมการที่น่ากลัว
ไล่จาก a ก่อน a เนี่ยมาจาก 3x กำลัง2ลบ 24x บวก 48 เท่ากับ 0 มองปุ๊บรู้เลยว่ามันเป็นพหุน้ำถูกไหมมันไม่มีส่วนข้างล่างไม่ใช่เศษส่วนไม่มีรูทไม่มีค่าสมบูรณ์เพราะนั้นก็แยกส่งเล็บปกติแต่ก่อนจะแยกมันมีเลข3 24แล้วก็48แสดงว่าเราสามารถเอา3หารได้ถูกไหมเอา3หารได้นะครับ3หาร 3x กำลัง2เหลือ x กำลัง2ลบ 8x บวก 16 เท่ากับ 0นะทำเลยตัวนี้เนี่ยพยายามเคลียร์ให้ตัวหน้ามันไม่มีเลขข้างหน้านะครับจะได้แก้ง่ายนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องติดก็คือติดไว้ไม่เป็นไรนะครับ x กับ x อะไรคูณกันได้16 4กับ4ลบกับบวกก็เป็นลบถูกไหมลบ x 2ลบ 8x บวก 16 เท่ากับ 0นะครับเพราะฉะนั้น x ออกมาได้กี่ตัวลบ 4อันนี้ก็ลบ 4ออกมาก็คือ4กับ4แต่เรื่องเซตถ้าสมาชิกมันซ้ำกันเราเอากี่ตัวแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหลือแค่เลข4ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นเซต A นะครับมีสมาชิกตัวเดียวคือเลข4นะเซตเนี่ยสมาชิกซ้ำกันเอาแค่ตัวเดียวนะเอาแค่ตัวเดียวนะครับถึงแม้ว่าแต่ลงเลข4ก็ช่างนะครับออกมา4 2ตัวก็ช่างแต่ว่าต้องเอาแค่ตัวเดียวเพราะมันซ้ำนะมันซ้ำนี่เซต A ก็ถ้าออกมานี้คือทำให้เราเสียเวลาคำนวณอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะให้เราเสียเวลาแต่ว่าแหมเราไม่น่าจะมีปัญหานะวันนี้นะเซต B จากสมการไหนค่าสมบูรณ์ของ x ลบ 2เท่ากับ2พี่เขียนค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับให้เพื่อนเขียน A ให้เรียบร้อยก่อนนะครับใครเสร็จแล้วทำ B ต่อเลยนะทำ B ต่อเลยบางคนนี่เต็มแล้วนะครับการรับข้อสอบเข้าไปเนี่ยเต็มแล้วนะในหัวเนี่ยนะครับอย่าเต็มนะเว้ยอย่าเต็มนะครับไอ้ตัว B มันเป็นค่าสมบูรณ์ไม่ใช่เหรอใช่แต่มันเป็นค่าสมบูรณ์ที่เท่ากับตัวเลขถูกไหมเนี่ยเครื่องหมายเท่ากับและข้างขวาเป็นตัวเลขดังนั้นพี่บอกว่าถ้ามันเท่ากับตัวเลขให้ถอดค่าสมบูรณ์ไปก่อนให้เหลือแค่ x ลบ 2อีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นบวกลบ 2เนี่ยอย่างนี้จะแก้เร็วขึ้นนะครับอย่างนี้จะแก้เร็วขึ้นนั้นก็ย้ายเลยลบ 2ทางซ้ายไปทางขวาก็จะเป็น x เท่ากับซ้ายลบ 2ย้ายไปก็เป็น2บวกลบ 2ก็ออกมา2ค่าก็คือ2บวก 2ได้4กับ2ลบ 2ได้0เห็นไหมเพราะฉะนั้น b ก็จะมี2ค่าดูดิ0กับ4ดูดีผิดตัวนี้ดีไม่เป็นไรนะครับผิดตัวนี้ดีแล้วแล้วเราก็เอา A กับ B เนี่ยไปกระทำต่อนะไปกระทำต่อนะครับ6-7 ข้อแรกนี่คือข้อซ้อมมือนะยังไม่ได้ไปแตะพวกแพดพวกเลยนะครับจะเป็นข้อซ้อมมือพวกไอ้ที่เราทำเนี่ยคือซ้อมมือนะครับวอร์มกันอยู่นะตอนนี้นะครับโอ้นี่วอร์มเหรอวะนะครับวอร์มนะครับพวกนี้วอร์มนะเดี๋ยวเจอแพทแล้วจะรู้เองว่าระบบจำนวนของแพทเนี่ยวุ่นวายที่สุดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะมีทริคให้เพราะทริคมันใช้ได้บ่อยเหลือเกินใช้บ่อยมากนะครับออกบ่อยตกลงตอบอะไรดีเนี่ยอันดับแรกก่อนข้อ4เนี่ย A ยูนิต B ได้3ตัวใช่ไหม A ยูนิต B เอา A กับ B รวมกันได้ไหนครับได้0กับ4ได้กี่ตัว2ตัวแต่ช้อยข้อ4บอกว่า3ก็ผิดไปนะตัดทิ้งไปเลยนะครับข้อ1เนี่ย A sec B ได้เลขอะไรเซกกันก็คือเอาส่วนซ้ำได้เลข4มีกี่ตัวได้1ตัวแต่เขาบอกว่า0ก็ถือว่าผิดเหลือ2กับ3ครับตอบอะไร2นะครับตอบข้อ2นะครับตัวนี้คุณบอกทำไมเป็นข้อ2ล่ะข้อ2บอกว่า
จำนวนของ b ลบ a ได้1ตัว b ก็คือ0 4ลบด้วย a ก็คือ4ลบกันหักตัวซ้ำออกถูกไหมครับได้เลข0เลข0ก็มีอยู่1ตัวตอบข้อ2นั่นเองเห็นไหมนะครับเอาจริงๆมาผสมกับเซตนะผสมกับเซตโอ้ลืมถามที่นั่งอยู่เนี้ยมีใครสอบโอดอทบ้างไหมสอบโอดอทไหมโอดอทซีเพิร์ด02 MBX มีไหมอ๋อโอเคแล้วคนอื่นล่ะไม่อยากเป็นหมอเหรอไม่คิดว่าจะหาผมเป็นหมอบ้างเหรอคิดอยู่ ไม่ที่ถามเพราะว่ามันปิดรับสมัครไปแล้วใช่ไหมโอดอทปิดแล้วเนาะที่ถามเพราะว่าพี่เคยบอกเพื่อนหลายคนเวลาเจอที่เรียนนะบอกว่าช่วงการสอบโอดอทหรือ MBD พวกเนี้ยถึงเราไม่อยากเป็นหมอก็ช่างลองไปสอบดูก่อนเพราะมันสอบคือ22-23 ตุลาเนี่ยสอบช่วงอยู่ในค่ายนี่แหละนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยข้อสอบที่เราไปเจอในโอดอท02 MBX พวกเนี้ยมันจะไปปรากฏในโควต้าด้วยไปปรากฏคือมันจะไปดัดแปลงบางส่วนนะครับดัดแปลงบางส่วนเพราะว่าเด็กสอบทั้งหมดมันประมาณ 45,000 เนี่ยสอบหมอแค่ประมาณไม่ถึง 2,000นั้นเขาคิดว่ามันเจอข้อสอบเด็กกับเจอข้อสอบน้อยดังนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงข้อสอบได้นะเปลี่ยนแปลงข้อสอบแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนไปสอบมาเดี๋ยวมาแชร์กันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาแชร์กันว่าเป็นยังไงเนาะโอเคตอบข้อ2นะเรียบร้อยข้อ6ครับข้อ6บอกว่าข้อใดนี้เป็นเซตคำตอบของสมการนี้จะนี้เป็นรูปแบบของเศษส่วนที่ให้เงื่อนไขอยู่2เงื่อนไขคือ1ดูตัวไหนก่อนดูส่วนถูกไหมครับส่วนถ้าเป็น0หยิบส่วนมาก่อนส่วนก็คือ x ลบ 4ต้องไม่เท่ากับ0แสดงว่า x ไม่เท่ากับอะไรไม่เท่ากับ4เนี่ยแก้เลยส่วนถ้าเป็น0นะครับแก้สมการของส่วนก่อนส่วนถ้าเป็น0 x ลบ 4ไม่เท่ากับ0 x ก็ไม่เท่ากับ4 x ไม่เท่ากับ4นี่ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ทำไงแก้ส่วนเสร็จตัดส่วนทิ้งนี่ตัดทิ้งเลยนะครับเอาเศษที่เหลือมาแก้ต่อหยิบลงมาเศษที่เหลือก็คือ x กำลัง2บวก x ลบ 6น้อยกว่าเท่ากับ0น้อยกว่าเท่ากับ0เห็นไหมเศษตัดทิ้งส่วนตัดทิ้งนะครับเอาเศษมาแก้ต่อนะ x 2บวก x ลบ 6น้อยกว่าเท่ากับ0ก็เป็นรูปธรรมก็แยกเล็บเลย x อะไรคูณกันได้6เนี่ย3กับ2เป็นบวก2กับบวก3กับลบ2นะบวก3กับลบ2น้อยกว่าเท่ากับ0นะคือเพราะเราตัดส่วนนี้เนี่ยเราก็เหลือเศษทั้งหมดไว้แก้มูลนามปกติที่เราแก้มานั่นแหละนะครับนะได้เท่าไหร่ครับ x เอามาอีก2ตัวคือใครเอ่ยลบ3กับ2ที่บอกตอนสุดท้ายว่าคำตอบที่ได้ทั้งหมดเอามาเขียนบนเส้นจำนวนถูกไหมถ้าเป็นเศษส่วนก็เขียนบนเส้นจำนวนนะครับเขียนบนเส้นจำนวนนะเขียนบนเส้นจำนวนได้เลขอะไรบ้างใส่เข้าไปนะครับได้เลขลบ3 2แล้วก็4นะใส่เข้าไป3หมายเลขนะครับ3หมายเลขลบ3กับลบ2เนี่ยมาจากสมการคือน้อยกว่าเท่ากับนะส่วนเลข4มาจากไม่เท่ากับถูกไหมขวาสุดเป็นบวกครับบวกลบบวกลบขวาสุดเป็นบวกเสมอแล้วไล่สับกันไปนะครับทึบหรือโปร่งขึ้นกับที่มาที่ไปของเลขแต่ละตัวลบ3กับลบ2มาจากสมการคือน้อยกว่าเท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็ทึบที่ลบ3แล้วก็ทึบที่2ถูกไหมส่วนเลข4มาจากสมการตรงไหนไม่เท่ากับนะไม่เท่ากับทึบหรือโปร่งนะครับโปร่งที่4จะเลือกคำตอบเลือกตามสมการสุดท้ายที่เราเจอน้อยกว่าเท่ากับบวกหรือลบช่วงบวกหรือช่วงลบช่วงลบที่มันลากไปซ้ายสุดก็คือต้องเจอลบอินฟินิตี้เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบอินฟินิตี้ถึงลบ3ปิดยูเนียนกับปิด2ถึง4เปิดนะครับตอบข้อ1นะตอบข้อ1
นไปจะเริ่มวุ่นวายขึ้นแล้วนะครับวุ่นวายขึ้นแล้วนะครับนะเอาเทคนิคทั้ง6ข้อที่เราซ้อมมาเมื่อกี้มาใช้นะที่ซ้อมมาทั้งหมดเมื่อกี้เอามาใช้แต่ละคนแรกเรียนหนักขนาดนี้เลยวะตายแน่ๆไม่ตายครับไม่ตายเอาให้ชินเถอะเอาให้ชินนะครับเอาให้ชินจะมีใครยังนอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มอยู่ไหมเนี่ยยังมีไหมไม่มีน้องนะครับน่าจะนอนดึกทุกคนนะดึกที่อ่านหนังสือป่ะหรือว่าเล่นเฟซเดี๋ยวนะไปครับข้อ 7ใครเสร็จดูข้อ 7ไว้ก่อนนะครับใครยังไม่เสร็จเขียนให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไปพร้อมๆกันนะไปพร้อมๆกันพร้อมนะไปนะข้อ 7ครับข้อ 7ให้ R เป็นเซตของตัวจริง R เป็นเซตของตัวจริงนะครับถ้า A เป็นเซตคำตอบของ R สมการนี้ A เป็นคำตอบของสมการนี้ R ลบ A เป็นสับเซตแบบเท่าไหร่อะไรคือ R ลบ A อะไรคือ R ลบ A อันดับแรกคือ A เป็นคำตอบของก้อนนี้ถ้าเราได้ A คำตอบเป็นเท่าไหร่เอาไปลบออกจาก R คือจำนวนจริงถูกไหมครับ R คือจำนวนจริงเพราะฉะนั้นอาจจะโน้ตเล็กๆไว้หน่อยคำว่า R คือจำนวนจริงเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างจำนวนจริงคือตั้งแต่น้อยสุดจนถึงมากสุดนะครับน้อยสุดก็คือลบ infinity มากสุดก็คือบวก infinity เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆจะเทียบ R เป็นเซตเนี่ย R ก็คือยูนิเวิร์สนั่นเอง R คือยูนิเวิร์สนะครับยูนิเวิร์สคือขอบเขตทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น R ลบ A มันก็คือยูนิเวิร์สลบ A เมื่อเช้าบอกไปแล้วนะยูนิเวิร์สลบ A ก็จะได้ A คอมแล้วได้ A คอมเพราะฉะนั้น R ลบ A ก็คือ A คอมนั่นเองนะครับไอเดียนี้น่าสนใจคำว่า A คอมคืออะไรคำว่า A คอมก็คือถ้าสมมติ A เราเป็นมากกว่า3 A คอมก็คือเดี๋ยวถ้าเขียนเส้นนี้สูนะก็ออกมาเป็น3 A ของเราเนี่ยได้โปร่งอย่างเงี้ยอันนี้คือ A คือมากกว่า3ถูกไหมมากกว่า3ฉะนั้นถ้า A คอมล่ะ A คอมเมนต์คือไม่เอาส่วนนั้นส่วนที่เหลือเอาหมด A คอมก็ให้ตอบตรงข้ามกับที่เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับ A เนี่ยเป็นโปร่ง A คอมก็ต้องเป็นทึบ A เลือกฝั่งขวา A คอมก็ต้องฝั่งซ้ายเนี่ย A คอมจะตอบตรงข้ามกับทุกอย่างเลยตอบตรงข้ามทุกอย่างนะครับ B ได้-2 ถึง 3ทึบ-2 ถึง 3เปิดนี่คือ B แล้วถามว่า B คอมล่ะจากทึบที่-2ก็ต้องเป็นโปร่งที่-2จากทึบโปร่งที่3ก็เป็นทึบที่3 B เนี่ยคือคำตอบตรงกลางนั้น B คอมก็คือต้องเอาข้างๆนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมนะครับเอาเขียนแบบนี้ก่อนนะครับใครเก็ตแล้วไม่มีปัญหาใครไม่เก็ตเขียนตัวอย่างไว้นะครับR ลบ A ก็คือ A คอมก็แสดงว่าเราต้องไปหา A ก่อนแล้วตอนสุดท้ายค่อยตอบตรงข้ามกับที่เราเห็นนะครับค่อยตอบตรงข้ามที่เราเห็นนะครับเนี่ย R ลบ A ก็คือ A คอมนั่นเองนะครับค่อยตอบตรงข้ามกับที่เราเห็นเห็นนะนั้นก็แก้หา A ก่อนนะเสร็จแล้วก็แก้หา A นะครับเขียนก่อนนะครับเพื่อนเขียนก่อนใครชนะแก้ A เลยสมการอยู่ข้างล่างนะครับ1/2 บวก 2 ส่วน x บวก 2 น้อยกว่า 1นะจากการแก้ตรงนี้ก่อนนะครับไปนะพี่เลื่อนนะเลื่อนได้ไหมให้ตรงนี้เลื่อนได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนเขียนอยู่แป๊บนึงสงสัยตรงไหนเนี่ยมาถามนะเว้ยนะครับแต่บรรทัดตรงไหนเขียนไม่ทันเนี่ยก้มๆไปเขียนแล้วเงยหน้ามาพี่ไปแล้วเนี่ยถามมานะครับ
อย่าทิ้งกับหอไปเฉยๆนะครับไม่ต้องกลัวพี่นะครับไม่ใช่ว่ามาพูดแล้วพี่ถามกลับแล้วตอบไม่ได้พี่ไม่เอาหัวโขกโต๊ะนะครับนะไม่นะครับถามมาเถอะนะครับนะโอเคเซต A อยู่นี่เซต A บอกว่า1 ส่วน 2บวกด้วย2ส่วนด้วย x บวก2น้อยกว่า1ดูเผินๆคือสมการอะไรเลยรูปแบบเศษส่วนหลักการคือทุกอย่างอะไรก็ตามจะเป็นเศษส่วนหรือรากก็ตามนะครับพยายามให้ตัวไกลอยู่ทางฝั่งซ้ายเลขพวกนี้ถ้าย้ายมากองรวมกันได้ก็ย้ายมานั้น1ตัวนี้ย้ายมาเคลียร์กับไอ้เจ้า1 ตัว 2ก่อนย้ายมาเคลียร์มันก่อนนะครับเพราะนั้นตัวไหนที่ไม่ได้โดนกระทำเนี่ยก็เขียนไว้เหมือนเดิมไอ้2ส่วนไอ้ x บวก1เนี่ยไอ้2ส่วน x บวก2เนี่ยเขียนไว้เหมือนเดิมนะบวกด้วย1 ส่วน 2ลบ1น้อยกว่า0นะในที่เขียนละเอียดให้นะครับเราข้ามช็อตไม่ได้2ส่วน x บวก2 1 ส่วน 2ลบ1เหลือลบ1 ส่วน 2นะครับส่วนเป็น2เอา2คูณทั้งหมดและ2หารออกข้างล่างนะครับน้อยกว่า0เป็นเศษส่วนการลดเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมทำส่วนให้เท่ากันเพราะฉะนั้นคอนอก็เราคูณไขว้เลยก็ได้นะครับคูณไขว้เลยเพราะฉะนั้น2ข้างล่างเนี่ยไขว้ไปเจอ2ข้างบนเป็น4บวก2ทางซ้ายไขว้ไปเจอ1การไขว้ไปเนี่ยมันเป็นลบ1เนี่ยคูณจะตัวนะครับ x ไปเจอลบ1ได้ลบ x 2ไปเจอลบ1ได้ลบ2นะครับแล้วหารด้วย2ก้อนนี้คูณกัน2คูณกับ x บวก2เดี๋ยวเขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้ใครเขียนรวมมันได้เลยนะครับใครจะเขียนรวมได้เลยไม่มีปัญหานะไขว้2ไปก่อนนะ2ไปเจอ2เป็น4ไปแต่ x บวก2ไปเจอลบ1เนี่ยเราไม่ระวังนะครับต้องคูณทีละตัว x ไปเจอลบ1ได้ลบ x 2ไปเจอลบ1ได้ลบ2นะครับจัดการแถวนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อย4ลบ x ลบ2 4ไปเจอกับลบ2ได้2ลบ x ส่วนข้างล่าง2กระจายเลยเป็น 2x บวก4น้อยกว่า0นะครับ 2x บวก4น้อยกว่า0ตอนนี้อย่าเพิ่งมาถามพี่นะว่าพี่เอกหนูจะเข้าคณะนี้ได้ไหมนะครับอย่าเพิ่งมาถามนะถ้าจะมาถามเอาสมุดที่ตัวเองจดกับคะแนนที่จะออกในวันที่6เนี่ยมาให้พี่ดูก่อนแล้วพี่จะบอกให้ว่าได้ไม่ได้แต่ต้องรับอย่างเดียวนะรับอย่างนึงนะที่คนพูดตรงนะครับที่พูดตรงพี่ไม่ได้รักษาน้ำใจเลยนะครับได้ก็คือได้ถ้าบอกว่าไม่ได้ก็อย่าลงแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าจะเอาก็ต้องทำให้เต็มที่นะพี่ไม่พูดอ้อมค้อมเดี๋ยวทำนิดนึงเดี๋ยวได้เองถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้ก็คือไม่ได้นะแต่ถ้าจะเอาจะทำยังไงจะไฟท์กันยังไงนะครับนะตอนนี้รวมกันแล้วเป็นเศษส่วนบางคนคิดในใจทำไมพี่เอกโหดร้ายจังวะนะครับนะไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรแล้วนะครับแกจะชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องรับอยู่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทนเสมอก็คือความจริงนะครับที่มันไม่ใช่ความจริงความสวยงามของการพูดหลอกล่อมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยู่กับมันนะความจริงก็คือความจริงนะครับความจริงคือความจริงรับความจริงให้ได้ทุกอย่างก็จะทำได้นะครับถ้าเรารู้ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำอะไรต่อล่ะจะอยู่กับมันจะทิ้งไว้แบบนั้นจะเสียใจแล้วหยุดไม่ทำอะไรเลยหรือว่าจะแก้ไขแค่นั้นเองนะครับแต่เรารับสิ่งที่หวานล้อมหรือว่าคำหวานก็แบบว่านิดเดียวแล้วเธอก็ได้เองทำแบบนี้เธอก็ได้คะแนนเท่านี้เธอก็ได้หวานไปงั้นแหละแล้วสุดท้ายมันไม่ได้เจ็บกว่านะครับนะไม่ถามพี่ไปถามพี่คนอื่นก็ได้พอๆกันนะครับนะพอๆกันนะด่าพร้อมพวกนั้นด่าพร้อมนะครับนั้นอดทนเอานะ2ลบ x ส่วนได้ 2x บวก4น้อยกว่า0เป็นเศษส่วนห้ามเป็น0หยิบมาเลย 2x บวก4ไม่เท่ากับ0 2x ไม่เท่ากับลบ4
x ไม่เท่ากับ2ย้ายไปหารครับได้-2เก็บไว้ก่อนตัวนี้นะไม่เท่ากับ-2ส่วนถ้าเป็น0แก้ส่วนเสร็จตัดส่วนทิ้งนะครับเอาเศษที่เหลือมาแก้ต่อนะเอาเศษที่เหลือมาแก้ต่อเศษข้างบนเนี่ยเหลือตรงนี้แล้วยกมาทั้งก้อนเลยนะเนี่ยทั้งก้อนเลย2 ลบ x น้อยกว่า0 2 ลบ x น้อยกว่า0ตัวแปรให้อยู่ทางซ้ายตัวเลขให้อยู่ทางขวานะครับตัวแปรติดลบได้ไหมไม่ได้คูณ-1ซะก่อนนะคูณ-1เข้าไปพอคูณ-1 -1 เจอ2ได้-2 -1 เจอ-x ได้บวก x -1 เจอ0ได้0เครื่องหมายน้อยกว่าต้องกลับเป็นมากกว่านะครับระวัง